สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมก็ผ่านไปแล้วนะครับกับอาทิตย์สุดชุลมุนวุ่นวายของอิงนะครับเป็นอาทิตย์แรกของการเปิดตัวแบรนด์อิงกุซึ่งก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับล่าสุดเนี่ยมอยเจอร์กับกันแดดก็สต็อกหมดไปเรียบร้อยแล้วอิงก็เลยต้องขอเลื่อนวันลอนช์จริงออกไปก่อนนะครับส่วนช้อนตวงก็คือหมดภายใน 5-10 นาทีแรกเลยนะครับใครจะไปนึกว่าในศตวรรษที่ 21 เนี่ยจะมีปรากฏการณ์แย่งชิงนวัตกรรมที่เรียกว่าช้อนเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยส่วนพรีออเดอร์ครั้งที่2เนี่ยเริ่มแล้ววันนี้เลยนะครับแต่ของก็มีจำนวนจำกัดนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็ให้รีบกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยอิงก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การสร้างแบรนด์อิงกุตลอด2ปีที่ผ่านมาของอิงสักนิดนึงแล้วก็อธิบายเบื้องหลังนิดนึงนะครับว่ากว่าจะคลอดแบรนด์นี้ออกมาได้เนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างนะครับร้องไห้ไปกี่ครั้งน้ำหนักขึ้นไปกี่โลเดี๋ยวอิงจะอธิบายขั้นตอนต่างๆในการสร้างแบรนด์สตาร์ทอัพอันนี้นะครับเรื่องเงินลงทุนว่าเจ็บไปเท่าไหร่แล้วก็เจออะไรที่คาดไม่ถึงที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคนมาบอกสิ่งนี้กับอิงตั้งแต่แรกเนี่ยมันคงจะดีมากๆเลยเดี๋ยวอิงจะเรียงลำดับตามสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนไปหลังแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆก็เป็นวิดีโอแนวที่ค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับช่องพลิกหลังกล่องนะครับแต่อิงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบางคนที่มีความฝันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองสักวันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์สกินแคร์แบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์อาหารหรืออะไรก็ตามแล้วก็ทำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับแบรนด์อิงกุมากขึ้นด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่าจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์เนี่ยก็คือการหาไอเดียแล้วก็หาตัวตนตอนแรกเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าอิงลังเลที่จะออกแบรนด์มากๆนะครับเพราะรู้สึกว่าในตลาดมันมีของดีเยอะมากๆแล้วอิงยังไม่แน่ใจว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรที่ไม่ได้มีคนพยายามแก้ไขอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อิงเริ่มสังเกตเนี่ยก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยมีการตลาดเยอะมากๆเลยที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสับสนยิ่งกว่าเดิมโดยเฉพาะในตลาดไทยเนี่ยอิงรู้สึกว่าผู้บริโภคหลายๆคนถูกทำให้คิดว่าของดีคือของแพงเท่านั้นต้องใช้หลายๆขั้นตอนถึงจะผิวดีนะครับแล้วก็เทรนอะไรอีกเยอะไปหมดเลยที่ทำให้อิงในฐานะผู้ผลิตคนหนึ่งเนี่ยอยากจะร้องกรี๊ดนะครับก็เลยเป็นเหมือนประกายนะครับแบบปิ้งในหัวขึ้นมาเลยว่าอยากจะทำแบรนด์อะไรที่สวนกระแสไปเลยเป็นแบรนด์ที่ฟังนักวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับแล้วก็ฟังนักการตลาดให้น้อยลงอิงอยากพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าคุณสามารถขายของได้โดยที่ไม่ต้องบิดเบือนงานวิจัยเราแค่ต้องพยายาม educate ผู้บริโภคให้เขามีข้อมูลพอที่จะไปตัดสินใจเองนะครับว่าอะไรเหมาะหรือว่าไม่เหมาะสำหรับผิวของเขาและที่สำคัญก็คือของดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงเสมอไปอิงว่าใครที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนการหาปัญหาสักอย่างหนึ่งที่มันจุดประกายแพชชั่นในร่างกายของคุณนะครับและเป็นปัญหาที่มีแค่คุณเท่านั้นที่สามารถแก้ไขได้ถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยากลุกขึ้นมาตะโกนให้โลกรู้ทุกวันเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับสิ่งนี้มันจะเป็นมิชชั่นหรือว่าเข็มทิศที่นำทางคุณแล้วก็แบรนด์ของคุณที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งผู้บริโภคแล้วก็คนในองค์กรของคุณเลยหลังจากที่อิงได้ไอเดียของแบรนด์แล้วเนี่ยก็เริ่มคิดชื่อแล้วก็ไลน์สินค้าแล้วก็หาข้อมูลนะครับเพื่อนๆถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าชื่อแบรนด์มาจากไหนจริงๆแล้วเนี่ยเป็นชื่อเล่นที่หม่าชอบเรียกอิงตอนสมัยเด็กๆนะครับเอโกเรามากินข้าวได้แล้วก็เลยเป็นชื่อที่มีความหมายสำหรับอิงแล้วมันก็ยังดันเป็นคำย่อของ ingredients for you นะครับซึ่งสื่อถึงเป้าหมายของแบรนด์ที่อยากจะหาส่วนผสมดีๆมาให้ทุกคนได้ใช้ก็เลยเป็นความบังเอิญที่ค่อนข้างลงตัวมากๆที่สำคัญเลยเนี่ยคือเป็นชื่อที่น่าจะจดทะเบียนผ่านนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆทุกคนกฎหมายไทยเนี่ยโหดมากๆนะครับเราไม่สามารถตั้งชื่ออะไรที่มีคำที่สื่อถึงผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะขายเลยอย่างเช่นคำว่า beauty ingredients derm skin ต่างๆเนี่ยห้ามใช้เด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยจดไม่ผ่านแน่นอนนะครับเสียทั้งเงินแล้วก็ทั้งเวลาด้วยเป็นข้อผิดพลาดหนึ่งที่อิงคิดว่าแบรนด์สตาร์ทอัพหลายๆแบรนด์เนี่ยเจอกันนะครับสำหรับสินค้าเนี่ยอิงก็พอมีไอเดียไว้แล้วแหละว่าอยากจะทำแค่ moisturizer ครีมกันแดดกับ cleanser นะครับที่อ่อนโยนแล้วก็สามารถเป็นรูทีนพื้นฐานของเพื่อนๆทุกคนได้หลังจากที่ตัดสินใจตรงนี้ได้แล้วเนี่ยก็เริ่มศึกษาส่วนผสมแล้วก็งานวิจัยเชิงลึกเลยคือถ้าอิงต้องขายอะไรสักอย่างเนี่ยอิงอยากจะรู้ทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับมันเป็นอะไรที่อิงอยากเน้นย้ำให้เพื่อนๆที่อยากทำแบรนด์มากนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะมีความรู้ถึงขั้นที่พูดคุยกับนักเคมีหรือว่าผู้ผลิตของเราได้รู้เรื่องในภาษาของเขาลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเราไปเจอโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป่าหูเราเรื่อง clean
beauty หรือว่าใส่ส่วนผสมอะไรมาที่มันมีความเสี่ยงสูงหรือว่าไม่ควรใส่อ่ะเพราะฉะนั้นศึกษาเองนะครับมีมุมมองเป็นของตัวเองแล้วก็อย่าเชื่อใจใครง่ายๆชื่อพร้อมไอเดียพร้อมและถึงเวลาหาผู้ผลิตนะครับในวงการสกินแคร์เนี่ยเราหาโรงงานผลิตได้ง่ายมากๆลองเดินงานอย่างเช่น Cosmoprof ได้นะครับอิงก็เคยมีบล็อกพาเดินแล้วก็สอนวิธีเข้าหาโรงงานคำถามต่างๆที่ควรจะถามพวกเขานะครับก็สามารถไปดูได้และสิ้นปีนี้เนี่ยเขาก็กำลังจะจัดที่ไทยครั้งแรกด้วยนะครับซึ่งอิงก็อาจจะได้เป็นสปีกเกอร์ด้วยนะครับโอ้ my god สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยไม่ว่าคุณจะหาผู้ผลิตอะไรก็ตามนะครับก็คือแต่ละโรงงานเนี่ยมีขั้นต่ำที่ไม่เท่ากันแล้วก็มีความชำนาญที่แตกต่างกันด้วยเป็นสิ่งที่ต้องถามให้รู้เรื่องนะครับเวลาที่คุณเริ่มสกรีนหาโรงงานที่เหมาะกับคุณส่วนตัวเนี่ยอิงก็โชคดีมากนะครับที่ธุรกิจที่บ้านทำโรงงานสกินแคร์อยู่แล้วมีเครื่องแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่รับมือกับโจทย์ที่ค่อนข้างยากของอิงได้อยู่มีความชำนาญของรุ่นป๊าแล้วก็รุ่นอากงที่ส่งต่อๆกันมานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือมี R&D รุ่นเก่าอย่างป้าจิ๋มเคยเป็นประธานสมาคมเครื่องสำอางอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับจบทั้งเคมีเครื่องสำอางแล้วก็ทั้งเภสัชจากอเมริกาเลยเขาเป็นคนคิดสูตรให้ตระกูลกิตติยาดิสัยแล้วก็แบรนด์ไทยกับแบรนด์ต่างประเทศมากมายมากว่า40 ปีแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงในวงการมากซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันถือเป็นทั้งความโชคดีแล้วก็ความยากลำบากสำหรับอิงในคราวเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าอิงไม่ได้เห็นด้วยกับเขาทุกอย่างนะและการดีลกับคนในครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปทุกคนยิ่งครอบครัวที่ทำกงสีเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับนึกออกไหมว่าถ้าเกิดอิงแค่ไปสั่งโรงงานอื่นผลิตอะอยากได้อะไรบอกเลยอันนี้ไม่ชอบตีกลับอันนี้ไม่ชอบไปทำมาใหม่แต่พอต้องมาดีลกับรุ่นปรมาจารย์ที่เป็นพี่สาวคนโตของป๊าอีกทีนึงเนี่ยมันมีหลายโมเมนต์นะครับที่อิงต้องยืนหยัดในความคิดเห็นของตัวเองอิงเรียนรู้เลยว่านักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ใช้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกมาเถียงกันนะถ้าเราอยากจะ convince เขาอะต้องเอาวิจัยมากางให้ดูมันเลยกลายเป็น process ที่ทำให้อิงได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลยอะโดยเฉพาะสกิลการอ่านเปเปอร์การนำเสนอข้อมูลวิทยาศาสตร์แล้วก็การโน้มน้าวอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเหตุผลรวมไปถึงสกิลการรับฟังด้วยอะและการเป็นนักเรียนที่ยอมรับว่าเราไม่ได้รู้ไปทุกอย่างเราไม่ได้ฉลาดไปทุกเรื่องนะแต่สุดท้ายเนี่ยอิงเชื่อว่าสิ่งที่ทำออกมานะครับที่มันกำลังจะไปอยู่ในมือของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมันสะท้อนสิ่งนี้ให้เห็นจริงๆอ่ะเป็นความทุ่มเทนะครับความอดทนความเหนื่อยแล้วก็ความหมกมุ่นของป้าหลานคู่นี้ละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาพูดถึงการพัฒนาสูตรกันต่อเลยดีกว่าก็เป็นสเต็ปแรกนะครับที่เริ่มมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เลยเป็นช่วงที่ต้องจดบริษัทอิง CK นะครับอย่างเป็นทางการจะได้เริ่มทำบัญชีแล้วก็เสียภาษีอย่างถูกต้องเนอะเป็นโมเมนต์ที่ตื่นเต้นมากนะครับแบบว่านี่อิงเป็นเจ้าของบริษัทแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ค่าใช้จ่ายแรกเนี่ยก็คือค่าการพัฒนาสูตรโรงงานแต่ละที่ก็จะคิดแบบไม่กี่พันนะครับไม่ถึงหมื่นแหละจะเป็นค่ารับโจทย์จากลูกค้านะครับว่าอยากได้เนื้อหรือว่าส่วนผสมประมาณไหนโรงงานก็จะใช้เวลาแล้วก็เตรียมตัวอย่างมาให้นะครับซึ่งก็อาจจะแก้ไขได้ประมาณ2หรือ3ครั้งแล้วแต่เนาะแต่ของอิงก็คือแก้ไป 158.72 ครั้งเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นโรงงานของตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดสำหรับอิงเนี่ยเป็นอะไรที่อิงไม่คอมเพลมไพร์หรือว่าไม่ยอมใครเลยก็คือคุณภาพของสินค้าและในการผลิตเนี่ยแน่นอนว่าเจอปัญหาเยอะมากหนึ่งในปัญหาที่โลกแตกที่สุดสำหรับอิงเลยนะครับก็คือกลิ่นทุกคนเชื่อไหมว่าการทำให้สกินแคร์ไม่มีกลิ่นเนี่ยมันยากขนาดไหนเหตุผลที่สกินแคร์ส่วนใหญ่ใส่น้ำหอมมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากให้คุณสดชื่นนะครับแต่เพราะคนคิดสูตรเนี่ยหาวิธีกลบกลิ่นเคมียิ่งเคมีที่มาจากแหล่งธรรมชาตินะพวกแบบ surfactants อ่อนโยนสกัดจากผักสารสกัดชาเขียว emulsifier ธรรมชาติต่างๆเนี่ยพวกนี้นะครับกลิ่นเหมือนผักปั่นเลยกลิ่นแบบเปรี้ยวแบบพูดตรงๆเลยนะครับว่าตัวอย่างแรกที่ได้มาเนี่ยกลิ่นมันแบบชวนอาเจียนมากๆเลยอะถามพี่อูนกับเอ็กโคได้เลยนะครับอิงต้องสลับเคมีวุ่นวายไปหมดเลยนะครับหาตัวที่มันไม่มีกลิ่นแต่ราคาแพงมาจากญี่ปุ่นและทุกครั้งที่สลับเคมีอะไรสักอย่างแค่ตัวเดียวเนี่ยกลายเป็นว่าโครงสร้างของสูตรเปลี่ยนหมดเลยแล้วก็ต้องเริ่มใหม่นะครับวุ่นวายแล้วก็สงสารป้าจิ๋มมากๆเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ product ที่แทบจะไม่มีกลิ่นเคมีแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหอมเพื่อกลบด้วยอิงก็พอใจนะครับแล้วก็แฮปปี้มากๆมาพูดถึงส่วนผสม Active กันต่อละกันแน่นอนว่าตัวที่ยิ่งดีงานวิจัยยิ่งเยอะราคาก็จะยิ่งแรงนะครับมีหลายกรณีเลยนะครับที่อิงตัดสินใจยอม
ทุ่มทุนสั่งเคมีตัวที่แพงกว่านะครับแล้วก็ลดกำไรเพื่อให้ตรงคอนเซปต์ว่าของดีในราคาน่ารักอย่างเช่นเซรามายด์ในมอยเจอร์นะครับมีตัวราคาถูกๆเยอะมากแต่อิงเลือกเป็นแบบไลโปโซมรู้หรือไม่ว่าแค่1โลเนี่ยเกือบครึ่งแสนไปแล้วนะครับส่งทางเครื่องบินมาจากญี่ปุ่นเลยหรือว่าสารข้าวหอมมะลิหมักไนโอโซมในเคลนเซอร์ล่ะอันเนี้ยโลละเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับซึ่งรวมๆแล้วเราใช้พวกนี้เป็น10โลเลยนอกจากนี้มันก็มีพวกส่วนผสมที่อิงออกไปสรรหาแล้วก็สกัดมาเองด้วยนะครับเพราะว่าอยากให้คนรู้ว่าสารสกัดไทยมันเก่งขนาดไหนอย่างเช่นตัวชาเขียวจากต้นป่าอาสัมนะครับที่ไปถึงแหล่งจริงๆเอาละครับตอนนี้ก็เพิ่งขับรถขึ้นมาถึงไร่ชาเลยนะครับขับมาประมาณ2ชั่วโมงเป็นถนนลุกลังสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวอิงก็จะพาไปชมไร่ชานะครับแล้วก็ฟังกระบวนการผลิตแล้วก็กระบวนการปลูกของคุณเอมเจ้าของไร่นะครับมันก็อาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับพวกไร่ชาที่เราชอบเห็นในรูปต่างๆนะครับพวกไร่ฉุยฟงที่เขาจะปลูกเป็นแถวๆนะครับเพราะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นต้นเก่ามากแล้วก็เป็นชาป่าที่เราเรียกว่าชาอาสัมนะครับอิงก็ได้คุยกับอาจารย์ที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเยอะแล้วนะครับแล้วก็เขาก็ให้คำปรึกษาว่าเนี่ยชาป่าหรือว่าที่เราเรียกว่าชาอาสัมเนี่ยมันมีฤทธิ์แล้วก็สารแอคทีฟต่างๆที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเยอะกว่าพวกชาจีนอีกนะครับอิงก็เลยเกิดความสงสัยว่าถ้างั้นเราลองเอามาสกัดแล้วก็มาใส่ในสกินแคร์ดูดีไหมเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์เยอะนะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากคู่แข่งแล้วก็แตกต่างจากประเทศอื่นๆที่ปลูกชาอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะครับแล้วก็จะได้เป็นการช่วยเกษตรกรไทยอัพมูลค่าของชาไทยด้วยนะครับแล้วชาเนี่ยก็ขนมาจากเชียงรายเป็นคันรถเลยนะครับแบบว่ายิ่งใหญ่มากเราก็เอามาส่งเข้าแลบเพื่อวัดค่าต่างๆนะครับแล้วก็เอาสารปนเปื้อนออกไปให้หมดอันนี้ก็ยากลำบากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายสูงด้วยเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยอิงน่าจะจ่ายค่า Active สำหรับล็อตแรกไปประมาณ2 ล้านบาทนะครับหลังจากที่ทำสูตรเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปที่ต้องคำนึงถึงเลยเนี่ยก็คือสูตรอันเนี้ยมันคงทนพอหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแบบใช้ไปเรื่อยๆแล้วเนื้อมันเหลวหรือว่าเสียนะครับพังก่อนกำหนดก็เลยต้องเอาน้องๆเนี่ยใส่ตู้อบซ้อมลงนรกนะครับมาหลายเดือนเลยเพื่อให้มั่นใจว่าถ้าโดนความร้อนเนี่ยน้องจะยังโอเคอยู่แล้วก็มีการเอาไปวัดค่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำสูตรก็ต้องคำนึงเวลาตรงนี้แล้วก็เผื่อเวลาไว้หลายๆเดือนเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ทำเพื่อความสบายใจของตัวเองเนี่ยก็คือการส่งไปทดสอบโอกาสการระคายเคืองแล้วก็การแพ้ที่แลบระดับโลกนะครับที่ทำบนผิวมนุษย์จริงด้วยวิธีการทดสอบเนี่ยก็คือให้คุณหมอเอาผลิตภัณฑ์ทั้ง3ตัวของอิงกุไปทาบนผิวของผู้เข้าร่วมหลังจากนั้นเนี่ยก็แปะแผ่น Occlusive เอาไว้24 ชั่วโมงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมาเปิดดูนะครับว่ามีใครเกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองบ้างไหมซึ่งทั้ง3ตัวเนี่ยเขาก็ผ่านเกณฑ์การทดสอบมาหมดเลยนะครับทางสถาบันเนี่ยเขาก็เลยออก Certificate มาให้อิงนะครับแล้วก็อย.ก็สามารถให้เคลมได้ด้วยว่า non irritating clinically tested นะครับ safety tested แล้วก็ dermatologist tested ด้วยซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยก็หลายหมื่นอยู่เช่นกันแต่ค่าใช้จ่ายที่ใหญ่อันดับ2ของอิงเลยเนี่ยก็คือค่าบรรจุภัณฑ์หรือว่าหลอดบอกเลยว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาในวงการสกินแคร์เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากได้หลอดคุณภาพที่แบบดีไซน์คัสตอมไมซ์ตามใจเราแบบนี้เนี่ยขั้นต่ำเริ่มที่ 10,000 ชิ้นต่อ1ดีไซน์นะครับน้อยกว่านั้นเนี่ยทางโรงงานทำหลอดเขาจะไม่ขึ้นโมให้เรานะคือการทำหลอดคัสตอมไมซ์เนี่ยมันต้องใจกล้าประมาณหนึ่งเลยแหละซึ่งตอนแรกอิงก็กลัวมากว่าสั่งเยอะขนาดนี้มันจะขายหมดไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือสั่งล็อต2ไปเรียบร้อยแล้วนะครับปรบมือวัสดุหลอดที่อิงเลือกใช้ก็คือแบบ PCR หรือว่า Post Consumer Recycled นะครับซึ่งก็คือพลาสติกรีไซเคิลทางโรงงานเขาก็ได้ทดสอบมาแล้วนะครับว่าเคมีต่างๆที่อยู่ในพลาสติกรีไซเคิลเนี่ยมันจะไม่ได้เล็ดลอดเข้าไปในเนื้อครีมและในไทยก็ยังหาหลอดประเภทนี้ไม่ได้เลยนะครับก็เลยต้องสั่งจากเมืองนอกหมดเลยซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงรวมๆแล้วในล็อตแรกเนี่ยอิงจ่ายค่าหลอดไปประมาณเกือบ1 ล้านนะครับแต่บอกเลยว่าหลอดเป็นตัวทำอิงร้องไห้หลายครั้งมากที่จีนเนี่ยเขายังล็อกดาวน์เมืองเพราะโควิดกันอยู่นะครับและล็อกดาวน์ครั้งหนึ่งนะแบบปึ้งไม่มีการแจ้งเตือนใดๆก่อนเลยแล้วล็อกดาวน์แบบไม่ให้แม้แต่แมลงปอ1ตัวมันเล็ดลอดออกมาได้อะกว่าหลอดจะมาถึงเมืองไทยได้ดีเลย์ไปแบบเกือบครึ่งปีนะครับ我觉得这是非常不可接受的ต่อไปเนี่ยเรามาพูดถึงฝั่งของแบรนดิ้งแล้วก็ดีไซน์กันบ้างดีกว่าเนอะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆหลายๆคนสนใจนะครับมาเริ่มที่ CI ของแบรนด์แล้วก็ดีไซน์ของหลอดกับกล่องก่อนละกันเนาะตอนที่หาดีไซเนอร์เนี่ยอิงเป็นคนที่จะนัดคุยเรื่องแนวคิดเรื่อง philosophy
philosophy ของแบรนด์แบบลึกมากเพราะว่าอยากได้คนที่เข้าใจเจตนาแล้วก็ energy ของแบรนด์แบบจริงๆอะแล้วเป็นคนที่ visualize หรือว่าปั้นมันออกมาเป็นตัวตนได้จริงๆเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับทุกคนต้องหาดีไซเนอร์ที่เข้าใจตัวตนของเราอะสุดท้ายอะรู้สึกว่าเพื่อนคนหนึ่งของอิงที่เขาเคยทำงานอยู่ลอนดอนเนี่ยเขาตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากๆถ้าสังเกตเนี่ยดีไซน์มันจะมีความวิทยาศาสตร์มากเลยนะมีเปอร์เซ็นต์มีชื่อส่วนผสมเยอะไปหมดเลยอะคือคำเยอะมากอะแต่ว่ากลับทำออกมาให้มันดูสนุกเข้าถึงได้นะครับดูแล้วไม่เครียดอะเหมือนกับว่าถ้าเกิด The Ordinary กับ Drunk Elephant มีรูปกันนะครับก็จะออกมาเป็นอิงกุ แต่ราคาค่าออกแบบเนี่ยก็คือเหยียบแสนเหมือนกันนะครับพอได้ดีไซน์แล้วเนี่ยก็ส่งให้โรงงานทำกล่องเลยซึ่งก็คือโรงงานของที่บ้านอีกแล้วนะครับอุตสาหกรรมครัวเรือนมาก โรงพิมพ์ของมาทำกล่องแล้วก็สติกเกอร์ให้กับเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วด้วยมันก็เลยลงล็อกนะครับตอบโจทย์อิงมากๆใครที่อยู่วงการพรินติ้งเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ายิ่งเราเพิ่มสียิ่งเราเพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเช่นปั๊มนูนแบบของอิงอะราคามันก็จะยิ่งสูงขึ้นแต่อิงมองว่าแบบเฮ้ยกล่องมันเป็นเหมือนเสื้อผ้าของน้องอะถ้าแต่งตัวไม่ดีอะดูชีพนะครับ first impression ของคนหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่ามันไม่น่าซื้อก็เลยตัดสินใจจัดเต็มทั้งสีทั้งเอฟเฟกต์ไปเลยนะครับแต่ว่าอิงก็พยายามลดความเสียหายต่อโลกให้ได้มากที่สุดนะครับก็เลยเลือกเป็นกระดาษแบบ FSC Certified ไม่ทำลายป่าไม้ส่วนสีก็จะใช้เป็น soy ink พิมพ์นะครับหรือว่าหมึกจากถั่วเหลืองที่มีความยั่งยืนต่อสภาพแวดล้อมมากกว่าหมึกทั่วไปทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องกราฟิกเรื่องรูปถ่ายต่างๆของแบรนด์ลอนช์ด้วยนะครับอิงก็พยายามหาทีมที่เข้าใจ philosophy ของแบรนด์เหมือนกันนะครับคำที่อิงใช้ใน brief อะคือ science without the superiority complex หรือว่าวิทยาศาสตร์แบบไม่ขี้อวดอะอารมณ์แบบทำให้วิทย์เข้าถึงง่ายจับต้องได้แล้วก็สนุกสำหรับคนทั่วไปซึ่งก็ได้ทีมที่เก่งมากๆมาช่วยเหมือนกันนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับเป็นวันที่พวกเราตั้งตารอคอยมานานแสนนานเหลือเกินได้เลิกมาออกกองแล้วก็ถ่าย product กันสักทีนะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับปกติจะได้ถ่ายแต่ product ของลูกค้าแต่ว่าวันนี้ได้ถ่าย product ของตัวเองทุกคนตากล้องล็อกของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างสวยมากเลย ให้เรา ดีครับเป็นยังไงบ้างก็น่าตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นกับโปรดักต์ใหม่สุดท้ายเนี่ยรูปออกมาสวยตาแตกมากเลยนะครับแล้วก็ตรงคอนเซปต์มากและแพงมากนะครับหลักแสนเช่นกันสำหรับแค่แบบ10 กว่ารูปอะทุกคนแต่สุดท้ายอะอิงว่ามันคุ้มค่านะครับเพราะเขาเหมือนกับเซตดิเรกชันไว้ให้อิงมาถ่ายต่อเองได้เลยอะเหมือนทำให้อิงรู้ว่าตอนนี้ต้องเซตไฟแบบนี้นะ mood and tone ประมาณนี้พร็อพประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆลองดูโซเชียลมีเดียเนี่ยรูปตั้งแต่แบรนด์ลอนช์เนี่ยอิงเป็นคนถ่ายเองหมดเลยนะครับเช่นเดียวกันวิดีโอของวันลอนช์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอิงก็เป็นทั้งหน้ากล้องนำเสนอนะครับเป็นทั้งแบบเป็นคนเซตไฟเซตฉากเซตพร็อพไปจนถึงคนตัดต่อเองหมดเลยไม่งั้นน่ะเสียเงินค่าทีมโปรดิวเซอร์อีกเป็นแสนเลยนะครับอิงมองว่าอะไรที่ทำเองได้ก็ทำนะครับมันจะได้ประหยัดเงินสุดท้ายเนี่ยก็เหลือแค่การผลิตจริงนะครับซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ก่อนเองวันจริงอ่ะตื่นเต้นมากเลยนะครับเหมือนกับกำลังจะได้เห็นสิ่งที่ทำมา2 ปีอ่ะมันกำลังจะมาเกิดเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนให้ได้เห็นแล้วนะครับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ทั้งหมดมันกำลังจะมาประกอบร่างกันวันนี้แหละวันแรกอิงลงไป QC เองทุกขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่การชั่งส่วนผสมการเข้าเครื่องโฮโมเข้าเครื่องกวนการวัดค่าต่างๆนะครับไปจนถึงการแพ็คสินค้าเลยด้วยไปช่วยพี่ๆเขาแพ็คด้วยแหละซึ่งถามว่าพี่ๆเขาเต็มใจไหมก็บอกเลยว่าไม่นะครับเพราะอิงเหมือนไปเป็นตัวถ่วงนะครับทำให้ทุกอย่างช้าลงพอแพ็คจากโรงงานเสร็จแล้วก็ใส่ลงกล่องคาร์ตันนะครับส่งมาที่โกดังเพื่อแพ็คใส่กล่องไปรษณีย์อีกทีพร้อมที่จะส่งมอบให้กับเพื่อนๆทุกคนสักทีนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นกล่อง KOL นะครับที่อิงก็ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยเช่นกันแน่นอนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดอิงไม่ได้มีทีมที่เก่งนะครับที่คอยซัพพอร์ตอยู่ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับทีมอิงกูไหนทุกคนแนะนำตัวหน่อยสิชื่อแพรค่ะเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ค่ะสวัสดีค่ะชื่อคิมค่ะเป็นมาร์เก็ตติ้งคอนเทนต์ค่ะค่ะชื่อการ์ตูนค่ะเป็นชิปปิ้งค่ะพัดนะครับ
เป็นทุกอย่างเพื่อคุณนะครับตอนนี้ ก็เป็นทีมเล็กๆ 5 คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าทำงานแทนคน 50 คนแล้วนะตอนนี้ จริงๆ เนี่ยเดี๋ยวมีพี่แอดมินอีก 2 คนที่คอยตอบแชทอยู่นะครับ แล้วก็มีคนเบื้องหลังที่ช่วยเราอยู่เยอะเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณป้าจิ๋ม พี่หญิง แปะตินะครับนาเอน้าวานะครับ แล้วก็ป๊าหมาด้วยนะครับ ให้ทุกๆ คนเนี่ยแชร์ประสบการณ์การทำงานที่อิงกุนิดนึงละกัน แล้วก็อยากจะมีอะไรฝากกับเพื่อนๆ ทุกคนที่กำลังจะได้ลองใช้อิงกุบ้างหรือเปล่า ตั้งแต่ทำงานที่นี่มาเนาะรู้สึกว่ามันต้องปรับ mindset ใหม่ มันจะทำมาร์เก็ตติ้งแบบเดิมไม่ได้แล้ว คือตั้งแต่มาทำที่อิงกูมามันจะต้องเป็นแบบเข้าใจผู้บริโภคจริงๆ แล้วก็จริงใจกับเขาอะค่ะ เพื่อให้แบบแบรนด์มันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเรียนฟังว่าแบบส่วนผสมแต่ละอันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมันก็เลยทำให้รู้ว่าแต่ละชิ้นของตัวโปรดักต์เนี่ยมันมาจากแบบแพชชั่นของอิงจริงๆสิ่งที่อิงพยายามทำมาในแต่ละตัวอย่างเงี้ยคือมีความตั้งใจแล้วก็แบบมีเนื้อหาข้อมูลแบบมารองรับขนาดเนี้ยคือไทยรู้สึกว่าเหมือนแบบมันมีคุณค่ามากที่จะลองใช้แล้วคือจะบอกว่าทุกคนตรงเนี้ยได้รับการเทรนนิ่งจากอิงแบบเยอะมาก คือนั่งอธิบายส่วนผสมหลายชั่วโมงมากเลยนะครับ อันไหนครีมอธิบายมาสิ ไลโปโซมคืออะไร จำได้ไหม เป็นตอนนี้ค่ะ การ์ตูนล่ะ โอเคค่ะ ตั้งแต่แบบเปิดเริ่มขายผลิตภัณฑ์ของอิงกุนะคะออเดอร์เยอะมากๆเยอะมากๆตอนที่เรียนรู้ก็เป็นแบบว่าโอเคเท่านี้แต่ว่าความจริงคือออเดอร์มันเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนแต่ คือ แบบ หลายๆคนอ่ะอาจจะสังเกตป่าว่าเดือนที่แล้วอินโปรโมทสวีทฮาร์ดดินสอเขียนคิ้วเยอะใช่ไหมอันนั้นเนี่ยคือลองระบบให้น้องการ์ตูนลองคีย์ออเดอร์แบบว่าคือสวีทฮาร์ดขายได้กี่แท่ง100 แท่ง โอเค100แบบเราก็เริ่มว้าวแต่คือแบบโอ้ my god ขนาดอิง แล้ว คื คือ อแบบสุดๆมาเป็นแบบกี่พันนะเยอะมากนะครับก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยต้องขออภัยนะจุดนี้นะครับพวกเราก็แบบเนี่ยทุกคนช่วยกันแพ็ค ก็คือจากที่แบบเป็นตำแหน่งไม่ค่ะทุกคนมันรวมกันแพ็คให้ทุกคนค่ะ จริงๆพัดก็ได้ดูเรื่องของเพจพี่ปังกองกับอิงมาตอนช่วงแรกๆก็เราก็ได้ set out journey ที่จะมาออกสินค้าออกแบรนด์สร้างแบรนด์ก็ได้คุยกันนานมากๆว่าอยากจะทำอะไรกันบ้าง แล้วก็จาก channel ของอิงเนี่ยที่พยายามที่จะสื่อเรื่องของส่วนผสมเนาะที่อยู่ข้างหลังกล่องเราเนี่ยแล้วสื่อออกมาเป็นสินค้าและแบรนด์ของเราได้เนี่ยมันก็ใช้ความคิดและใช้เวลานานมากแล้วอยากจะขอบคุณลูกค้าทุกคนและผู้ชมทุกคนนะครับที่คอยซัพพอร์ตเรามาตลอดแล้วก็หวังว่าจะคอยซัพพอร์ตเราต่อไปนะครับก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวทั้งทีมของเราให้กับทุกคนด้วยครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้อิงแล้วก็ทีมงานของอิงกุเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับยังไงก็ไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเนาะสวัสดีค่ะ